เราจะมาเรียนรู้การใช้คำสั่งนะ if ชุดคำสั่ง if นะฮะใน equation กันนะฮะมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ก็จะขอบพระคุณมากเลยครับแล้วก็ใครที่ดูไม่ทันนะครับก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube นะครับชื่อ Engineer M Conveyor Man นะครับผมชื่อช่องเดียวกันเลยนะครับกับชื่อใน Facebook นะครับก็สามารถไปหาข้อมูลต่างๆดูในนั้นนะมีข้อมูลอยู่เยอะเลยนะที่เกี่ยวกับงานเขียนแบบนะงานออกแบบการใช้งาน SolidWorks นะครับแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับระบบลำเลียงนะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์คำถามมาตอบได้นะใครที่เข้ามาแล้วนะก็รบกวนมาทักทายกันสักหน่อยนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อนี่ท่านนี้ดูอยู่ท่านนี้ดูอยู่นะครับผมเป็นกันเองนะรายการนี้ผมขอความเป็นกันเองนะก็ผมจะสลับหน้าจอเข้าไปยังตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับนะถ้าใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับผมจะอ่านแล้วก็ตอบทุกคำถามนะครับผมก็ผมเข้ามาในเจ้าตัวซอฟต์แวร์แล้วนะครับเนี่ยก็เปิด SolidWorks ขึ้นมาเลยนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปที่ New Part นะครับผมจะตัดผมเมื่อไหร่ครับที่จริงวันนี้ว่าจะไปตัดผมแต่ว่าพอดีวันนี้ทำช่วงเช้าอยู่ที่วัดนะอยู่ที่วัดก็เป็นการครบรอบ2ปีนะทำบุญครบรอบ2ปีปู่ทางแฟนนะเสียชีวิตนะครับผมปู่นะก็คิดว่ายาวมากแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าก็ว่าจะไปตัดอยู่นะน่าจะวันอาทิตย์นี้ครับผมต้องดูช่างด้วยนะช่างช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยว่างนะช่างตัดผมก็มีไม่ค่อยมีแล้วนะตอนนี้ปิดธุรกิจนะปิดกิจการไปนะเพราะว่าเนื่องด้วยอะไรโควิดนะช่างตัดผมบ้างช่างเสริมสวยบ้างปิดกิจการกันนะแต่นี่ก็เริ่มกลับมาเปิดกันแล้วนะโอเคเปิดเข้ามาในด้านซอฟต์แวร์แล้วเนาะคุณกันชรภูลศิลป์นะขอบคุณมากนะที่ได้เข้ามาทักทายกันนะครับผมเข้ามาแล้วนะฮะผมจะเปิดเจ้าตัวเพนท์ด้วยนะผมจะเขียนนะแต่ว่าผมจะเขียนกับเมาส์นะที่จริงถ้ามีเมาส์ปากกาเนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับผมเนี่ยผมจะเปิดโปรแกรมเพนท์ขึ้นมาด้วยนะเพื่อประกอบการอธิบายนะครับผมเนี่ยโปรแกรมเพนท์นี่เป็นโปรแกรมที่ติดมากับ Windows แล้วนะฮะทุกเครื่องมีแน่นอนนะครับผมคำสั่ง if เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับนะมันคืออะไรก็คือมันเป็นคำสั่งสร้างทางเลือกนะครับถ้าเกิดว่ามันมีการตัดสินใจนะอันนี้เป็นเงื่อนไขการตัดสินใจนะเนี่ยแบบนี้นะครับเป็นเงื่อนไขนะอันนี้คือผังโฟล์ชาร์ตในการคิดนะครับผมมันจะมีอยู่ทั้งหมดก็คือหลายอันนี้เป็นผังตัดสินใจนะ if นะ if นะครับผม if นะถ้ามีการตัดสินใจขึ้นเมื่อไหร่นะมันจะมีการกระทำแยกเป็น2ลักษณะด้วยกันนะก็คือใช่นะถ้าทางนี้คือใช่นะครับผมทางนี้คือ no นะครับผมเนี่ยมันจะมี2ทางนะครับเนี่ยอันนี้คือถ้าใช่ก็ให้ไปทำอันที่1นะถ้าไม่ใช่นะให้ไปทำอันที่2นะครับหรือจะกลับไปก็ได้นะจะกลับไปเริ่มใหม่ตามอันใหม่ก็ได้นะแล้วก็มันสามารถที่จะซ้อนนะครับผมซ้อนบล็อก if ตัวนี้ได้ด้วยนะครับซ้อนบล็อก if ตัวนี้หมายความว่านี่ฮะ
ก็จะเป็นลักษณะของเอาบล็อกนี้มานะนี่ผมกด Ctrl C นะอันนี้ตั้งบล็อกเลยนะครับผมสามารถที่จะมาซ้อน if ได้อีกซ้อนกันได้ไม่จำกัดนะแต่ผมไม่รู้ว่าใน SolidWorks มันซ้อนได้กี่อันนะแต่ว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยมันซ้อนได้เยอะเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าที่สุดมันจะเท่าไหร่นะแต่เอาเป็นว่าเยอะก็แล้วกันนะครับวันนี้ผมจะยกตัวอย่างประมาณสักประมาณนี้เนาะแต่เราจะยกตัวอย่างอะไรกันดีนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนโจทย์กันก่อนนะครับผมมาวางแผนโจทย์กันก่อนผมกด new นะครับนะนี่ฮะ new ฮะ don't save ฮะนี่ผมจะเลือกขึ้นมาใหม่ฮะผมจะสร้างวันนี้ผมจะสร้างอะไรดีก็ผมจะยกตัวอย่างเป็นลักษณะของความยาวแล้วกันนะครับนะความยาวสมมุติว่ามีลักษณะเป็นเหมือนกับแท่งเหล็กนะครับนะแท่งเหล็กอันนี้แท่งเหล็กแบบนี้นะนี่แล้วเราจะกำหนดเจ้าตัวนี้นะนี่กำหนดความยาวมันนะนี่ความยาวมันเท่ากับค่า y นะโดยที่ถ้า y นะครับผมถ้า y ยาวเท่ากับเท่านี้นะจะให้แท่งเหล็กแท่งนี้เจาะรูนะครับเนี่ยเจาะรู2รูนะครับนะ2รูแต่ถ้าเกิดว่ามันยาวขึ้นไปอีกอันหนึ่งนะจะให้มันเจาะรูทั้งหมด4รูนะฮะเนี่ยผมวาดคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกัน4รูหรือ5รูก็ได้เนี่ยเนี่ยแบบนี้นะครับวันนี้เราจะทำอันนี้กันนะนี่ก็คือเงื่อนไขนะครับนะเงื่อนไขเดี๋ยวผมจะแบ่งเจ้าตัวนี้ตามเงื่อนไขนะผมจะแบ่งแบบนี้นะก็คือถ้านะ y นะครับผมเนี่ยถ้า y นะครับ y มากกว่านะครับผมนี่มากกว่า y มากกว่า600นะครับเจาะ4รูนะครับแต่ถ้าน้อยกว่านั้นนะครับผมถ้า y นะครับน้อยกว่านั้นเนี่ยให้เจาะ2รูนะครับนี่ครับแบบนี้เลยครับวันนี้นะตัวอย่างสั้นๆนะครับเพื่อการประยุกต์ใช้นะครับใครที่เคยทำลักษณะประมาณนี้มาบ้างครับบอกผมไม่ทราบหน่อยว่าเนี่ยผมเคยใช้แล้วเหมือนกันนะเราจะได้แบ่งปันความคิดเห็นกันนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้ก็บอกว่าผมไม่เคยใช้นะครับโอเคนะก็อันนี้คือโจทย์เราเนาะเราเข้ามาที่ตัวโปรแกรมกันเลยนะครับก็เปิด New Part ขึ้นมาแล้วนะฮะ New Part นะครับผมใช้คำสั่งอะไรดี Font Plane เนาะมันดูง่ายดีนะครับนี่ฮะ Font Plane นะวาดเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยแท่งหนึ่งนะเนี่ยปึ๊บนะยังไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็พิมพ์ EQ ครับผม EQ นะ EQ คือ equation นะครับเนี่ยแล้วก็เลือก equation นะขึ้นมานะครับนี่ครับแล้วเราตั้งค่าตัวแปรนะครับเนี่ยตั้งค่าตัวแปร y นะฮะ y นะครับ y นี่คือ y นะเท่ากับนะครับผมเท่ากับ601สมมุติ601แล้วก็กดมิลลิเมตรแล้วก็กดโอเคนะครับเนี่ยโอเคตั้งแค่นี้นะครับตั้งแค่นี้แล้วก็กดโอเคไปนะจากนั้นในนี้มาดับเบิลคลิกนะดับเบิลคลิกนะดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกขวาเลือก edit sketch นะจากนั้นเลือกตรงนี้นะให้เป็น y นะครับนี่ครับกดเครื่องหมายเท่ากับครับแล้วก็กด y นะ
แบบนี้นะครับจากนั้นในส่วนนี้นะครับให้เรากดเปลี่ยนจาก all configuration นะครับเป็น this configuration นะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็กดโอเคไปนะฮะเนี่ยเขาก็จะได้ y เท่ากับเท่านี้นะครับทีนี้ความสูงนะครับเจ้าตัวนี้ผมจะให้มันสูงเท่ากับ150นะครับอันนี้คือผมไม่กำหนดเป็นสมการนะครับผมไม่กำหนดเป็นสมการประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยทีนี้ผมก็ทำการ extrude ขึ้นมาครับผม extrude ขึ้นมานะเหล็กของผมเนี่ยผม extrude เป็นแบบ mid plane เนาะจะได้ดูง่ายดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมจะยืดขึ้นมานะครับเป็นระยะเท่ากับ50มิลลิเมตรนะครับแบบนี้นะครับกดโอเคเข้าไปครับเนี่ยผมจะได้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับผมสวัสดีครับคุณจีรศักดิ์นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ทันตรงไหนบอกได้นะครับสงสัยตรงไหนถามได้นะครับผมวันนี้ตัวอย่างสั้นๆเนาะโอเคกันนี้ผมจะใช้คำสั่งนะครับจะใช้คำสั่ง extrude cut นะฮะ extrude cut นะครับผม extrude cut โดยสเก็ตจากฟอนต์เพลนนี่แหละฮะเนี่ยสเก็ตจากฟอนต์เพลนนะครับแล้วก็สร้างเป็นลักษณะของ circle นะฮะขึ้นมาอันหนึ่งนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วผมจะใช้เจ้าตัว dimension นะครับบอกขนาดของวงกลมนะเท่ากับ100นะครับเนี่ยแล้วก็ผมจะอ้างอิงนะครับจากเซนเตอร์นะครับนี่ครับจุดกึ่งกลางนะครับของด้านนี้นะแล้วก็ลึกเข้าไปนะครับเป็นระยะนะเท่ากับตรงนี้นะผมจะกำหนดระยะความห่างจากขอบเข้าไปนะครับตรงนี้เท่ากับ35มิลลิเมตรนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ทีนี้ผมจะใช้การทำสำเนานะครับเนี่ยทำสำเนาขึ้นมานะครับโดยที่นะครับตั้งเป็น x นะ x spacing dimension นะครับคลิกถูกตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะผมจะให้มันนะครับเท่ากับระยะนะครับลองพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับทำไม่ได้นะอันนี้ทำไม่ได้โทษทีไม่สามารถนะไม่สามารถนี่ก็บอกว่ามันทำไม่ได้นะครับเราแบ็กกลับไปก่อนนะครับผมลืมนะอันนี้ผมลืมโทษทีผมเจาะไปก่อนอันหนึ่งนะครับเจาะไปก่อนเลยนี้นะเจาะเป็นแบบมิดเพลนนะครับนี่ครับเจาะทะลุนะเจาะให้ทะลุไปเลยนะครับทีนี้ตรงตัวของเจ้าเรามาปลดตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนของสเก็ตนี่นะตรง instant 2D นะกับ instant 3D นะปลดออกไปก่อนนะพิมพ์ ins ก็ได้นะครับผม ins นะเนี่ยมันจะมี instant 2D นะครับกับ instant 3D นะเราอย่าเพิ่งกดเลือกนะให้เราปลดคำสั่ง2คำสั่งนี้ก่อนนะครับผมเนี่ยเราปลดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับ configuration นะครับผมเราจะมาเล่นกับ configuration กันนะทีนี้ถึงตัวอย่างแล้วนะก็คือคำสั่ง if นะผมบอกว่าถ้าเกิด y เนี่ยมันมากกว่า400นะครับให้เจาะ4รู
แต่ถ้า y น้อยกว่านั้นนะให้เจาะ2รูนะครับผมเพราะนั้นค่าการตัดสินใจนะครับก็คืออยู่ที่ถ้ามากกว่า600เราจะสร้างตัวนี้4รูแต่ว่าถ้าน้อยกว่านั้นเราจะเจาะแค่2นะครับเรามาดูตรงส่วนนี้นะครับนี่ครับตัว y นะตรงนี้ผมจะใช้คำสั่ง pattern นะครับเนี่ย pattern ไปทางทิศทางของด้านนะเราเลือกด้านก่อนนะเสียงเบาไปนิดนะครับได้ยินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองดูฮะลองดูใหม่ฮะเดี๋ยวผมปรับเสียงนิดนึงนะผมไม่แน่ใจว่าผมเปิดเสียงไมโครโฟนหรือยังโอเคได้ยินหรือเปล่าครับได้ยินหรือเปล่าครับสุดแล้วนะตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยนะผมจะใช้การผมจะให้มันเท่ากับนะเนี่ยนะเท่ากับโอเคครับโอเคเท่ากับ y นะเท่ากับ y ลบด้วยนะy ส่วนนะy ส่วนอะไรดีเอ่ย y ส่วนอะไรที่เราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับลงไปได้เนี่ยนะแสดงว่ามันสามารถที่จะใช้ equation ได้นะครับเพราะว่า equation เนี่ยมันคือเครื่องหมายเท่ากับนะครับผมอะไรที่เราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับลงไปตรงไหนได้เนี่ยแสดงว่ามันสามารถที่จะใช้ equation ได้นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็คิดนะต้องคิดว่าจะให้มันเท่าไหร่ดีนะครับระยะยืดของมันนะถ้าเป็นอย่างนี้นะผมจะเข้าไปเซตค่า equation อีกรอบหนึ่งนะตรง equation ตรงนี้นะเนี่ยแล้วก็ผมจะกำหนดเป็นระยะนะเซอร์นะ CIR นะครับ CIR CLE นะเซอร์เคิลของผมนะผมจะให้มันเท่ากับ100นะครับเนี่ย100มิลลิเมตรนะครับผมจะกดโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้นะที่ผมเจาะแล้วเนี่ยนะผมเข้าไป edit sketch ครับผมจะเปลี่ยนจากบริเวณนี้นะครับเนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็น list configuration ก่อนนะแล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับไปนะครับผมจะให้มันเท่ากับค่า circle นะแล้วก็กดโอเคนะครับเนี่ยนะผมก็จะได้เป็นลักษณะของเจ้าตัวนี้นะครับทีนี้ผมจะให้เจ้าตัวนี้นะเท่ากับนะครับผมเท่ากับ circle นะครับหารด้วยนะครับ3นะหารนะ3นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับผมเลือกเป็นแบบ all configuration ด้วยนะครับผมจะได้ลักษณะแบบนี้นะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายซิกมานะสีแดงอยู่ด้านหน้าของ dimension เรียบร้อยนะเรากด exit ไปนะจะได้เป็นแบบของตัวใหม่นะครับขนาดใหม่ตามนี้นะทีนี้ในรูนี้นะผมจะใช้โจทย์ตัวนี้นะมาเป็นตัวคัดเลือกการเจาะนะว่าตัวไหนเป็นตัวอะไรนะก็คือตรงนี้มันยาว601เงื่อนไขก็คือว่าถ้ามันยาวมากกว่า600นะครับมันต้องเจาะ4รูนะแต่ถ้าน้อยกว่านั้นนะครับเจาะ2รูนะเพราะนั้นรูนี้นะเราก็ไปที่คำสั่ง pattern นะเนี่ย pattern ก็เป็นlinear pattern นะครับ linear pattern หรือนะครับเราอาจจะใช้คำสั่งที่เรียกว่าcurve driven pattern ก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้นะเราสามารถที่จะเลือก
ผิวนะเลือกเอจนะแนวโค้งได้เหมือนกันนะในกรณีที่เป็นโค้งนะหรือถ้าแนวตรงก็สามารถที่จะเลือกใช้คำสั่ง curve driven pattern ได้นะ ทีนี้เนี่ยตรงจำนวนนะครับเนี่ยจำนวน number of instant เนี่ยนะเราจะใช้ค่า601นะมาเป็นตัวกำหนดค่านะครับมาเป็นตัวกำหนดค่าด้วยการใช้คำสั่ง if นะผมกดเครื่องหมายเท่ากับลงไปฮะแล้วก็เลือกฟังก์ชันครับผมเนี่ยตรงฟังก์ชันนี้นะครับมันจะมีคำสั่ง if อยู่ด้านล่างนะครับเนี่ยถ้า if นะ if อะไรนะครับผมว่าถ้า if y นะครับเนี่ยถ้า if y มีค่านะครับมากกว่านะครับมากกว่าอะไรนะมากกว่า600นะครับเนี่ยมิลลิเมตรนะครับผมอันนี้คือเงื่อนไขนะครับส่วนหลังจากเงื่อนไขให้เราพิมพ์เครื่องหมายคอมม่านะแล้วก็เงื่อนไขที่เป็นจริงนะครับเงื่อนไขที่เป็นจริงนั่นก็คือถ้ามากกว่า600มันจะทำการ instant ไปทั้งหมด4นะ4รูนะครับผมแบบนี้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะนะฮะถ้าไม่ใช่นะถ้าไม่ใช่เนี่ยผมจะให้มันเจาะแค่2รูนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับนี่คือจบนะจบ sentence ของ if นะฮะโอเคคันนี้ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับเราสามารถที่จะใช้ equation ได้นะครับกดเครื่องหมายเท่ากับไปนะครับตรงนี้ก็คือผมจะให้ระยะนะครับเท่ากันนะฮะกับเจ้าตัว100นะครับแล้วก็มาบวกด้วยนะบวกด้วยเจ้าตัวเซอร์เคิลอีกเหมือนเดิมนะหารด้วย3นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายวงเล็บปิดครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันกดเครื่องหมายถูกไปนะครับนี่ฮะการใส่ equation เข้าไปในตัว pattern นะครับอาจจะเป็น linear pattern ก็ได้นะหรือว่า curve driven pattern ก็ได้อะไรก็ได้นะที่เป็น pattern เราสามารถที่จะใช้แบบนี้ได้หมดเลยนะทีนี้เรากดโอเคไปครับเนี่ยก่อนที่จะกดโอเคเนี่ยให้เราเลือกตรงฟีเจอร์นะฟีเจอร์ก่อนนะครับผมเลือกฟีเจอร์นี้นะฮะผมกดโอเคนะครับนี่ครับเราลองกดรีวิวดูฮะมันไม่ได้นะลองดูก่อนนะเนี่ยตรงนี้curve driven pattern นะครับ fade to pattern นะผมลองเลือกดูนะอันนี้มันไม่ได้เนาะทำไมมันถึงไม่ได้ก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นแบบtangent to curve นะครับแล้วก็offset curve แล้วก็ normal เนี่ย normal fade เนี่ยนะเห็นนะนี่ฮะมันไม่เกี่ยวนะก็คือเราเลือกแค่ฟีเจอร์นะแล้วก็เรามากดตรง reverse direction นะครับนะเนี่ยนี่ครับมันก็จะเจาะ4นะ4รูนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้นะตรง equation นะครับผม equation นี้นะถ้าเป็น equation นะครับนี่ครับเงื่อนไขของเราก็คือถ้า y มากกว่า600นะให้เจาะ4แต่ถ้าน้อยกว่าให้เจาะ2เราลองพิมพ์เครื่องหมายนะพิมพ์6จาก601นะ y เท่ากับ601ตรงนี้นะเปลี่ยนเป็น500นะครับเนี่ย500มิลลิเมตรนะครับนี่ครับกดโอเคฮะนะเขาก็จะลดเหลือ2โดยอัตโนมัตินะครับนี่ครับเข้าใจหรือเปล่านะอันนี้ประยุกต์ใช้ได้กับอะไรบ้างนะประยุกต์ใช้ได้เยอะเลยนะครับประยุกต์ใช้กันได้แบบคุณไม่ต้องไปแก้ไขไฟล์นะคุณแก้ไขแค่สมการนะไฟล์จะเปลี่ยนเองนะครับพอเข้าใจไหมครับอันนี้น่าจะเข้าใจเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะมันง่ายมากนะครับผมง่ายมากเลยนะ
เราลองดูอีกรอบหนึ่งนะตรง equation นะครับนี่ครับผมเข้าไปที่ equation อีกทีนี้ผมจะซ้อนเงื่อนไขนะครับ if ตัวนี้นะผมจะซ้อนเงื่อนไข if ตรงนี้โดยที่นะครับโดยที่ผมสร้างเงื่อนไขทางเลือกมากกว่า2ทางนะครับอันนี้คือมีมันคือ1ทางนะก็คือถ้า y มากกว่า400มากกว่า600ให้เจาะ4แต่ถ้าน้อยกว่า600ให้เจาะ2ผมจะซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะซ้อน if ตัวนี้ผมก๊อปเจ้าตัวนี้ทั้งปึ้งนะเนี่ยผมก๊อปปี้ตั้งแต่คำว่า if เนี่ยนะ if เนี่ยนะจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะผมจะกด Ctrl C นะครับแล้วนะตรงเลข2นี้นะตรงเลข2นี้นะผมจะลบทิ้งนะครับเนี่ยแล้วผมจะซ้อน if เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเราจะได้เงื่อนไข2ชั้นนั่นก็คือชั้นที่1ถ้าเกิดว่ามันมากกว่า600ให้เจาะ4นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะก็คือมาอย่างทางเลือกที่2นะครับถ้ามันมากกว่านะครับผมหรือถ้ามันน้อยกว่าเนี่ยนะถ้ามันน้อยกว่านะครับผมเนี่ยถ้า y นะครับน้อยกว่า200นะครับผมเนี่ยถ้า y น้อยกว่า200นะครับให้เจาะ1นะครับแต่ถ้านะครับอยู่ระหว่างนี้นะก็ให้เจาะ3นะฮะเนี่ยลองกดโอเคดูครับนี่ครับปึ๊บนะตรงนี้เขาเจาะ3รูนะครับนี่ครับคือการซ้อนเงื่อนไขนะฮะมันสามารถที่จะซ้อนเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นลงไปได้เยอะทีเดียวนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสุดที่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันซ้อนได้เยอะแหละนะพอแน่นอนนะสำหรับการตั้งสมการนะครับผมสำหรับการเขียนแบบนะครับเราประยุกต์ใช้อะไรได้บ้างถ้าแบบนี้นะประยุกต์ได้เยอะเลยนะครับอาจจะไม่ได้เจาะนะอาจจะทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอาจจะทำชิ้นงานนะอาจจะจัดเรียงวัสดุนะประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับก็เราก็ไม่ต้องมานั่งคิดอยู่นะแค่คิดรอบเดียวแล้วก็ตั้งเป็นไฟล์ไว้นะจากนั้นก็แบบมาเริ่มเลยนะเช่นตัวนี้นะผมมาเปลี่ยนนะสมมุติว่าผมมาเปลี่ยนนะครับเนี่ยดับเบิลคลิกเข้าไปนะผมเปลี่ยนตัวนี้นะเนี่ยเปลี่ยนจากเจ้าตัว equation นี่นะเปลี่ยนแค่นี้นะผมอันนี้เนี่ยก็คือผมจะซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่นะตรงเลข3ผมไม่เอานะผมจะซ้อนเข้าไปแต่ว่าหลักการซ้อนเนี่ยเราต้องเขียนก่อนนะครับเขียนให้เราเข้าใจเองก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะตรงนี้นะผม Ctrl C เข้าไปนะถ้าเกิด y นะครับอันนี้ก็คืออยู่ระหว่างเท่าไหร่ตรงนี้นะผมลืมแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเยอะนะเงื่อนไขที่1นะครับ600ถ้ามากกว่า600เจาะ4นะครับอันนี้ผมว่ามากกว่า600ผมเปลี่ยนจาก4เป็น5นะเจาะ5ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า200เจาะ1แต่ถ้าอยู่ระหว่างนั้นนะระหว่างนี่นะระหว่าง200ถึง201นะถึง599เนี่ยนะให้มันเจาะเท่าไหร่นะก็นี่นะบอกไปนะครับผมถ้ามากกว่านะถ้ามากกว่า600ผมเปลี่ยนจาก600เป็น700เนี่ยตรงนี้ผมมาเปลี่ยนนะถ้ามากกว่า500นะให้เจาะ4นะครับถ้ามากกว่า700ให้เจาะ5ถ้ามากกว่า500อันนี้เราสามารถที่จะเขียนเป็นลักษณะของตัวมากกว่าหรือเท่ากับก็ได้นะครับนะเนี่ยมากกว่าเท่ากับนะแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะให้เจาะเนี่ยผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น3นะครับนะตัวนี้ให้เป็น4นะครับนี่ครับกดเข้าไปนะเนี่ยเขาก็จะเจาะ4นะแบบนี้นะเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นลักษณะของพาร์ทแบบออโตเมชันนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับพาร์ทเลยนะมันจะเปลี่ยนของมันเองนะ
ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเลยนะตรงนี้นะคือมันทำของมันเองเลยนะครับผมเนี่ยเรามาดูแค่ equation เท่านั้นนะครับซึ่งเราสามารถที่จะมาลิงก์นะครับผมมาลิงก์ได้นะอันนี้ผมจะให้มันเท่ากับลองดูนะผมจะให้มันเท่ากับ700นะครับผมมันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยมันก็เจาะทั้งหมด4นะเพราะว่า700เนี่ยมันไม่ได้มากกว่า700นะ700มันเท่ากับ700นะมันไม่ได้มากกว่านะถ้าผมบอกว่าถ้า700ให้เท่ากับ5เนี่ยก็แสดงว่าผมต้องเติมเครื่องหมายเท่ากับลงไปอีกอันหนึ่งนะถ้ามากกว่าหรือเท่ากับนะแบบนี้นะแล้วกดโอเคนะเขาก็จะกลายเป็น5นะครับเห็นไหมฮะวิธีการนะครับแบบนี้เลยนะโอเควันนี้นะฮะใครมีอะไรสอบถามเกี่ยวกับการใช้เจ้าตัว equation แล้วก็การสร้างทางเลือกเงื่อนไข if บ้างครับนี่คือเงื่อนไข if นะฮะเราไม่ต้องเจาะเองเนาะเราไม่ต้องไปเจาะเองนะครับทีนี้เราอยากจะลิงก์ไปที่ด้านนอกล่ะทำไงนะเรากดเซฟเข้าไปรอบหนึ่งครับเนี่ยเซฟเข้าไปนะครับเนี่ยผมจะเซฟไปที่ตัว Live Filter นะแล้วก็ตัวนี้ผมจะตั้งว่า if นะฮะเวลาผมจะแก้ไขไฟล์นี้นะครับด้วย Notepad นะด้วย Notepad ผมสามารถที่จะใช้นะ equation นี้นะเข้ามานะครับแล้วก็ link to นะครับ external file นะจากนั้นก็เลือกตรงนี้นะ create new file นะครับนี่ครับตรงนี้เราตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อว่าเป็นตัวนี้สมมุติว่าจะเป็นตัวนี้มันเรียกว่าอะไรเนาะโฮนะโฮบาร์นะนี่ครับโฮบาร์ผมกดลิงก์นะปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมกด Open ขึ้นมานะครับนี่ครับ Open Link Get File นะแล้วผมกดโอเคเข้าไปนะครับผมเนี่ยตรงไฟล์ตัวนี้นะครับนี่ครับเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะตัวล่างเนี่ยเรากดเครื่องหมายเท่าenter นะให้มันลงมาล่างซะก็ได้นะแล้วก็กดเซฟนะครับตรงนี้ผมมาเปลี่ยนนะวิธีการเปลี่ยนก็ตรงนี้เลยนะเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น600นะสมมุติผมกดเซฟนะฮะแล้วผมมากดรีวิวตรงนี้นะนะพาร์ทเปลี่ยนตามนะครับเห็นไหมครับวิธีการลิงก์นะก็จะเป็นแบบนี้นะวิธีการลิงก์ก็จะเป็นแบบนี้ส่วนใครที่ทำต่อยอดเข้าไปก็สามารถใช้วิธีการนี้ในการต่อยอดได้นะครับต่อยอดโดยการเขียนเจ้าตัวลักษณะของกราฟิก user interface ขึ้นมาครอบสมการนี้ไว้นะแล้วก็เติมค่าด้วยการเติมแล้วก็กดโอเคนะอาจจะใช้ Excel ก็ได้นะมาครอบนะหรือว่าใช้เจ้าตัวเขาเรียกอะไรVB นะ VB Visual Basic นะได้เหมือนกันนะครับผมต่อยอดได้เยอะเลยนะลักษณะนี้นะโดยที่ทำให้คนที่เอาไปใช้งานนะไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในด้าน SolidWorks นะแค่คุณมาเปลี่ยนตัวเลขนะแล้วก็กด Review เนี่ยนะก็โอเคเลยนะหรือว่าถ้าเกิดเราครอบขึ้นมาแบบโน้นนะเขาก็จะยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการนะวิธีการตัวอย่างนะครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะใครที่สงสัยนะครับถามได้เลยนะก่อนที่จะลาจากกันไปนอนคืนนี้นะวันนี้คุณจีรศักดิ์นะครับผมวันนี้คุณจีรศักดิ์มาปกติก็เห็นอยู่แวบๆนะแต่ว่าไม่ได้มาทุกคืนนะวันนี้คุณอาวุธไม่มานะวันนี้ไม่มาหลายคนนะโอเคเนาะถ้าไม่มีคำถามนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังถ้าหากไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับผมก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับใครที่สงสัยอะไรนะครับถามได้เลยนะ
โอเควันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับกับชีวิตนะครับขอให้มีพลังในการใช้ชีวิตนะมี potential ในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็ขอให้มีชีวิตที่ดีนะยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม